สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเทคนิคการปั้นงาน Hard Surface โดยนำเอาหลักการของโปรแกรม CAD มาปรับใช้ซึ่งผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายมากที่สุดนะครับไปรับชมกันได้เลยครับเวลาเราจะขึ้นงาน Hard Surface ในโปรแกรม Polygon Modeling นะครับอย่าง Blender ตัวนี้นะครับมันก็จะมีเรื่องของ Topology มาเกี่ยวข้องแตกต่างจากโปรแกรม CAD นะครับที่เขาจะใช้ Curve นะครับมาวางนะครับแล้วก็ทำการfill phase จะเรียกว่า phase ก็ได้นะครับแต่ว่าเขาจะเรียกว่าเป็น surfacing นะครับfill ให้มันต่อเข้าด้วยกันนะครับโดยจะมีค่านะครับความโค้งนะครับเราสามารถกำหนดได้ว่าตัวเฟสที่เราฟิลลงไปเนี่ยจะมีความโค้งเท่าไหร่แล้วถ้าเราจะทำในโปรแกรม Polygon Modeling เนี่ยคือหลักการมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ว่าเราสามารถนำเอาหลักการของการวางเคอร์ฟนะครับมาปรับใช้ได้ถึงแม้มันจะไม่เหมือน 100% แต่ว่ามันก็ช่วยให้เราขึ้นรูปทรงยากๆได้นะครับ โอเค อย่างเช่นรูปทรงตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีเคอร์ฟที่ถ้าเราขึ้นปกตินะครับ มันอาจจะดูซับซ้อนแล้วก็ดูเข้าใจยากนะครับ แต่ว่าผมจะbreak down เป็นทีละขั้นตอนนะครับโอเค อันดับแรกเดี๋ยวผมจะเพิ่มงานขึ้นมาใหม่นะครับ เราลากอันนี้ไปข้างๆนะครับจะได้เห็นนะครับเป็นตัวอย่างไปเลยอันดับแรกเราต้องดูว่าตัวขอบนะครับหรือ edge เนี่ยมันมีอะไรบ้างอย่างเช่นอันดับแรกเราจะมีอันนี้อันนี้คืออันแรกนะครับ edge ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็มี edge ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะวางโครงสร้างพื้นฐานนะครับหรือว่าเรียกว่าเป็นโครงสร้างอันใหญ่ก่อนนะครับอ่าเมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยอันนี้คือ2พื้นฐานที่เราจะนำเอามาต่อกันเราก็เพิ่มนะครับเป็น Circle นะครับใช้สัก24พอนะครับเราจะสร้างตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการลบvertice ส่วนนี้ไปแล้วก็copy นะครับมาในแกน y นะครับหมุนอันดับแรกเราต้องหมุนก่อนให้ได้องศาประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อกันนะครับแล้วก็ fill เรายังไม่จำเป็นต้อง fill ก็ได้นะครับเราดูเราลองมาทาบกันก็ได้โอเค ผมตีไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ลากมาไว้ข้างนอกสุดนะครับแล้วก็ปรับนะครับ Origin Point ให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ปรับสเกลด้วยเราก็จะได้เป็นงานตัวนี้ขึ้นมาเป็นเคอร์ฟตัวนี้นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่เคอร์ฟนะครับนี่เป็นเมชนะครับแต่ว่าผมพูดง่ายๆว่าถ้ามันเป็นโปรแกรม CAD เนี่ยอันนี้ก็คือเคอร์ฟหนึ่งนะครับที่เราจะวางไว้เป็นไกด์ไลน์นะครับอันดับต่อมานะครับเราก็ดูว่าต้องนะครับ Copy นะครับเป็น Radial Array จำนวนเท่าไหร่นะครับผมใช้นะครับ Hard Ops นะครับมันก็จะ Radial Array ได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับ Apply ไปนะครับอันดับต่อมานะครับผมต้องวางนะครับตัววงกลมนะครับ edge วงกลมไว้ด้านบนจำนวน edge นะครับเรายังไม่ต้องซีเรียสมากเราสามารถเพิ่มขึ้นมาได้เลยนะครับเป็น circle เหมือนเดิม
แต่เพียงแค่ว่าให้เราจำไว้เสมอตรงณจุดตัดนะครับที่จะเชื่อมต่อนะครับต้องอยู่ตรงกลางหมายความว่าตรงนี้เนี่ยผมเลือก2อันก่อนจุดนี้นะครับกับจุดนี้ต้องอยู่ในระนาบเดียวกันพูดกันง่ายๆนะครับผมวางขึ้นมาด้านบนขยายนะครับให้ได้ประมาณนี้แล้วก็รวมObject เข้าไปด้วยกันนะครับแล้วเราก็เช็คดูอันเนี้ยอยู่ตรงกันแล้วเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราจะทำนะครับเราต้องระบุนะครับว่า edge นะครับมันจะมีความโค้งเราดูตามตัวอย่างนะครับดูด้านข้างจะมีความโค้งแบบนี้เราเชื่อมเสร็จแล้วเราก็นะครับเพิ่มนะครับเราจะคลิกขวาก็ได้นะครับ subdivide ตัว edge นี้นะครับแล้วก็ผมปิดนี้ไปก่อนลากนะครับให้มันมาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะนะครับกด Ctrl Shift B Bevel มันนะครับผมเบเวลไปสัก5แล้วกันเราก็จะได้เป็นไกด์ไลน์โค้งแบบนี้แล้วคล้ายๆโปรแกรม CAD เลยอันนี้คือหลักการเดียวกันนะครับวางโปรแกรม CAD เขาก็จะวางเคอร์ฟนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกนะครับ vertice ทั้งหมดแล้วกด space นะครับเพื่อให้ระยะห่างมันเท่ากันแบบนี้เราทำไปด้านเดียวก่อนเสร็จโอเคปัญหาที่เราจะเจอนะครับเรามาดูผมจะก๊อปตัวนี้นะครับหมุนนะครับตาม 3D cursor ให้มันมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ merge นะครับเราก็จะได้2ตัวนี้แล้วเสร็จแล้วผมเปิดตัวอย่างมาก่อนเรามาดูตามตัวอย่างนะครับแล้วเราก็มาดูว่าเราจะเพิ่มนะครับ edge ตรงไหนอีกนะครับผมมาดูตรงนี้เพิ่มตรงนี้ก็ได้แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับเวลาเราจะปรับนะครับให้มันสเกลเข้าไปตรงกลางตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องวางจุดนะครับ origin นะครับให้อยู่กึ่งกลางต้องเช็คก่อนให้อยู่ตรงกึ่งกลางตรงนี้นะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับเลือกตรง 3D Cursor Pivot Point นะครับนี้นะครับถ้าเป็น Curve แล้วก็ Bevel เหมือนเดิมนะครับ Ctrl Shift B นะครับแล้วก็ Space นะครับโอเคตรงนี้เนี่ยเราได้เป็นรูปทรงมาแล้วแต่นะครับมันจะมีความลำบากตรงที่ว่าถ้าเราเลือกแบบนี้ทั้งหมดเลยเพื่อที่จะใช้คำสั่ง Grid Fill นะครับผมทำให้ดู Grid Fill ไปนะครับจะเห็นว่ามันไม่เวิร์กนะครับอันดับแรกนะครับมาดูนะครับจำนวนvertice เนี่ย31มันไม่เป็นเลขคู่นะครับฉะนั้นนะครับ
เราก็อาจจะต้องนะครับเพิ่มvertex ตรงนี้เข้ามาแล้วก็ space นะครับแล้วลองเลือกใหม่กด Grid Fill บางทีนะครับถ้าเราวางนะครับจุด vertex ดีๆเนี่ยมันจะ Grid Fill ได้นะครับ perfect แบบนี้นะครับวิธีการวางนะครับณจุดนะครับตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับ vertex ด้านบนต้องเท่ากันด้านข้างก็เหมือนกันต้องเท่ากันนะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วอันนี้เขาเรียกว่า perfect แทบไม่ต้องแก้อะไรเลยนะครับเสร็จแล้วเราจะทำการ copy มันนะครับเรา fill paste ตัวนี้ไว้เลยนะครับแล้วก็ clean นะครับอันนี้ผมกด3มันจะ clean นะครับตัว vertex ที่ไม่มี face เนี่ยมันจะลบออกไปหมดออกไปทั้งหมดแล้วผมก็จะใช้นะครับคำสั่ง radial array อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนอกเหนือจากนี้นะครับผมลอง apply modifier ไปแล้วก็โอเคเราสามารถนะครับกด sub เพิ่ม subdivision surface เข้าไปเพื่อดูนะครับ curve ไอ้ตรงนี้ยังไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจถ้าดูว่า curve มันโค้งได้สวยแล้วเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไรเพิ่มเติมอีกแต่ถ้าเรารู้สึกว่าในบางบริเวณน่ะมันมีการกระจายของ vertex ไม่ค่อยดีนะครับเราก็สามารถนะครับคลิกเลือก vertex พวกนี้เนี่ยแล้วก็ smooth นะครับ vertex นะครับให้ vertex ทั้งหมดมัน smoothing ได้ดีขึ้นอย่างเช่นอย่างเงี้ยผมลอง smooth ดูนะครับมันก็จะคล้ายๆคล้ายๆกับเราใช้คำสั่ง relax ของ loop tools นะครับแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันผมจะกดให้ดูอันนี้มันจะเละนะครับแต่ถ้าเรากด smooth เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาดีกว่าเมื่อเรา smoothing พวกนี้ไปแล้วนะครับเราก็ทำแบบเดิมลบทิ้งนะครับแล้วก็ใช้ radial array อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ apply ไปแล้วก็อันดับแรกนะครับต้อง merge by distance ด้วยนะครับเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็ใช้ Symmetrize นะครับหรือจะ Mirror Modifier ก็ได้นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ลองใช้ Grid Fill ไปเลยมันก็จะโค้งรับได้สวยนะครับ เทคนิคนี้นะครับเราสามารถนำไปปรับใช้กับงาน Hard Surface ได้ทุกรูปแบบนะครับเหมือนกับเวลาผมทำการ draft นะครับจาก Blueprint หรือว่าเวลาเราเห็นเนี่ยวิดีโอที่เขาสอนนะครับการทำพวก draft รถยนต์ก็จะเป็นหลักการเดียวกันนะครับเราจะเอา edge เนี่ยเราคราฟเส้นไว้ก่อนนะครับให้มันได้เป็นไกด์ไลน์นะครับเมื่อเราได้ไกด์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาวางจุดนะครับ vertices ให้ดีเพื่อ
ที่เราจะใช้คำสั่ง grid fill ให้มัน fill ทีเดียวไปแบบ perfect เลยแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้โอเคเมื่อเราเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการกระจายนะครับจุด vertice โอเคถ้าเราไม่อยากทำไปทั้งหมดนะครับก็ใช้นะครับเหมือนเดิมนะครับ Copy อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการลดระยะเวลานะครับที่เราจะต้องมาแก้ไข Topology เพราะว่าตัวนี้มันเป็นงานนะครับเป็น radial array ก็คือมันก็จะเป็นมุมนะครับตามมุมเนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดเราก็แค่ลบไปนะครับใช้คำสั่ง radial array นะครับเพื่อ copy มัน apply modifier เสร็จ clean นะครับขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราอาจจะแบ็กอัพไว้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะดูว่าเราอยากจะใส่ support edge ยังไงนะครับตรงนี้มันเป็นโพลเนี่ยจริงๆผมอาจจะ insert ทีเดียวก็ได้แต่ว่าจุดโพลที่มันเป็นตัวขอบเนี่ยมันอาจจะให้ผลลัพธ์ออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับถ้าเราใส่ support edge ลงไปแบบนี้เลยเนี่ยมันก็จะขยับโพลให้ออกไปอยู่ข้างนอกนะครับโอเควิธีการเช็ค Surface นะครับก็ใช้นะครับเป็น Matcap แบบว่าสะท้อนแสงนะครับดูว่ามันมีอาการ Pinching ที่แบบว่าน่าเกลียดไหมนะครับอย่าลืมว่าเราทำงานใน Polygon Modeling เนี่ยบางครั้งเนี่ยอาการ Pinching ในบางจุดเนี่ยมันอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากแต่ว่าเราก็พยายามทำให้มันเห็นชัดน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าหลักการมันแตกต่างจากโปรแกรม CAD นะครับโอเคผม insert by อ่าสิ่งหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปว่าตรงนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยเวลาเราเพิ่มจุด vertice เข้าไปทีหลังเนี่ยความโค้งมันจะไม่เป็นวงกลมนะครับเราสามารถเลือกแบบนี้เราใช้ Loop Tool นะครับปรับให้เป็นวงกลมอีกรอบหนึ่ง Grid Fill เหมือนเดิมนะครับเรียงให้ได้ตาม World Origin นะครับแล้วก็ใส่ Support Edge ลงไปนะครับถ้าไม่อยากให้นะครับมันดูแข็งนะครับเราก็สามารถเพิ่มแค่นี้นะครับแล้วก็ Bevel มันนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับมันก็จะดูซอฟต์ลงนะครับเช็ค Match Cap อันนี้ถือว่างานออกมาเพอร์เฟกนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปก่อนจบวิดีโอนี้นะครับ
ให้เข้าใจง่ายๆนะครับอันดับแรกนะครับเวลาเราจะใช้เทคนิคนะครับของ CAD นะครับก็คือการวางตัว Edge นะครับวางให้ได้เป็น outline คร่าวๆก่อนเสร็จแล้วนะครับเราเพิ่มจุด vertice นะครับให้มันสอดคล้องกันเพื่อที่เราจะใช้นะครับคำสั่ง grid fill ครั้งเดียวนะครับให้มัน fill ได้สวยงามแบบที่ผมทำให้ดูนะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อเรา fill แล้วเราก็มาแก้ไข topology นะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นรูปทรงวงกลมเนี่ยเราใช้ radial array นะครับเราทำแค่พาร์ทเดียวนะครับแล้วก็ก๊อปนะครับอาจจะต้องทำซ้ำไปซ้ำมานิดหนึ่งนะครับแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็เช็คนะครับด้วยนะครับ Matcap ที่มีความเงานะครับเพื่อดูว่างาน Surface มันออกมาดูดีไหมนะครับโอเควันเนี้ยก็เป็นเทคนิคที่ให้ลองนำไปปรับใช้กับงานหรือว่าจะเป็นงานที่ทำงานจริงหรือว่างานฝึกก็ได้ลองหยิบนะครับงาน Hard Surface ที่มีรูปทรงแปลกๆนะครับที่เราคิดว่ามันท้าทายนะครับในการฝึกของเรานะครับลองดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ